มื่อ538 ปีที่แล้วโรคประหลาดได้ฆ่าชีวิตผู้คนในอังกฤษอย่างรวดเร็วและน่าสะพรึงกลัวผู้ป่วยมีอาการหนาวสั่นปวดศีรษะคลื่นไส้และมีเหงื่อออกมากผิดปกติก่อนจะเสียชีวิตภายในเวลาเพียง 24 ชั่วโมงโรคนี้ได้ปรากฏขึ้น 5 ครั้งในช่วงเวลา 66 ปีสร้างความหวาดกลัวให้ทั่วทั้งเกาะอังกฤษแม้แต่ราชวงศ์ก็ไม่อาจหลีกหนีจนได้รับการขนานนามว่าโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษหรือ English Sweating Sicknessแต่แล้วโรคนี้ก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือทิ้งไว้เพียงปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามไขมาจนถึงปัจจุบันทำไมโรคนี้จึงจำกัดอยู่แค่ในอังกฤษอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงและทำไมมันถึงหายไปติดตามเรื่องราวนี้ได้ในโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษมหันตภัยลึกลับที่หายสาบสูญ1. จุดเริ่มต้นแห่งความหวาดกลัวสงครามกุหลาบกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดเมื่อเฮนรี่ทิวดอร์นำกองทัพเข้าสู่อังกฤษในเดือนสิงหาคมปี 1485 เพื่อชิงบัลลังก์จากพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าการมาถึงของกองทัพนี้จะนำพาโรคประหลาดที่จะกลายเป็นตำนานความสยดสยองมาด้วยในวันที่ 22 สิงหาคมขณะที่การรบที่ทุ่งบอสเวิร์ดกำลังจะเริ่มขึ้นลอร์ดสแตนลีย์ผู้บัญชาการกองกำลังสำคัญของพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 ได้อ้างว่ากองทัพของเขาป่วยด้วยโรคที่มีอาการเหงื่อออกมากจนไม่สามารถเข้าร่วมรบได้หลังจากเฮนรี่ทิวดอร์ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 โรคประหลาดนี้ก็ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในกรุงลอนดอนโทมัสเลอฟอเรสติเยแพทย์ชาวนอร์มังดีที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้บันทึกไว้ว่าผู้ป่วยมักมีอาการหายใจติดขัดอย่างรุนแรงในชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตและเขาเชื่อว่ามีไอระเหยอันน่ารังเกียจหรือลอสซัมเวเบอร์สรวมตัวกันอยู่รอบหัวใจและปอดของผู้ป่วยการระบาดครั้งแรกนี้ฆ่าชีวิตชาวลอนดอนไปถึง 15,000 คนรวมถึงนายกเทศมนตรี 2 คนสมาชิกสภาเมือง 6 คนและเชอริฟหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขตปกครองถึง 3 คนความน่ากลัวของโรคนี้อยู่ที่ความรวดเร็วและความรุนแรงผู้ป่วยมักเริ่มมีอาการในยามดึกหรือเช้าตรู่โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเริ่มจากอาการหนาวสั่นปวดศีรษะคลื่นไส้ต่อมาก็จะมีไข้สูงและอ่อนเพลียอย่างรุนแรงร่างกายจะมีเหงื่อออกมากผิดปกติซึ่งหากรอดชีวิตใน 24 ชั่วโมงแรกผู้ป่วยก็มักจะฟื้นตัวได้แต่ว่าการติดเชื้อครั้งหนึ่งนั้นไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันสามารถป่วยซ้ำได้อีกที่น่าแปลกก็คือโรคนี้ดูเหมือนจะเลือกเหยื่อมันมักจะโจมตีชนชั้นสูงและคนวัยทำงานมากกว่ากลุ่มอื่นจนชาวบ้านเรียกมันว่า Stop Gallant ล้อเลียนว่าเป็นโรคที่หยุดคนมียศถาบรรดาศักดิ์จอห์นเคียสแพทย์ผู้บันทึกเรื่องราวของโรคนี้ไว้อย่างละเอียดที่สุดนั้นกล่าวว่าผู้ที่มักป่วยหนักจนเสียชีวิตคือผู้ที่มีฐานะร่ำรวยผู้สุขสบายหรือหากเป็นคนจนก็มักจะเป็นพวกที่เกียจคร้านนักดื่มเบียร์และคนที่ชอบเที่ยวโรงเหล้า 2. วิถีมรณะที่ไม่เหมือนใครความน่ากลัวของโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษนั้นไม่ได้อยู่ที่เพียงแค่ความรวดเร็วในการฆ่าชีวิตแต่อยู่ที่ความแตกต่างจากโรคระบาดอื่นๆในยุคนั้นในขณะที่การโรคหรือไข้ทรพิษนั้นมักจะระบาดในเมืองใหญ่และคงอยู่เป็นเวลานานโรคเหงื่อออกกลับปะทุขึ้นและจางหายไปอย่างรวดเร็วทั้งยังส่งผลกระทบต่อประชากรในชนบทอย่างรุนแรงสร้างความประหลาดใจให้กับแพทย์และนักประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันบันทึกทางการแพทย์ที่ละเอียดที่สุดเกี่ยวกับโรคนี้มาจากจอห์นเคียสแพทย์ประจำเมืองชูสเบอรีในปี 1551 นั้นเขาได้เขียนหนังสือคำแนะนำต่อต้านโรคที่เรียกกันทั่วไปว่าโรคเหงื่อออกซึ่งบรรยายถึงลำดับอาการของผู้ป่วยอย่างละเอียดจากจุดเริ่มต้นที่ผู้ป่วยรู้สึกหวาดหวั่นอย่างรุนแรงตามด้วยอาการหนาวสั่นวิงเวียนปวดศีรษะและปวดตามคอไหล่และแขนขาจนถึงระยะสุดท้ายที่ผู้ป่วยจะรู้สึกอ่อนเพลียอย่างหนักหรือมีอาการง่วงนอนอย่างรุนแรงจนไม่สามารถต้านทานได้แม้แต่ราชวงศ์นั้นก็ไม่อาจหลีกหนีจากโรคร้ายนี้ได้เจ้าชายอาร์เธอร์ราชทายาทองค์แรกของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 และพระชายาแคทเธอรีนแห่งอารากอนล้มป่วยด้วยโรคนี้ในปี 1502 แม้แคทเธอรีนจะรอดชีวิตแต่ว่าเจ้าชายอาร์เธอร์กลับสิ้นพระชนเมื่อพระชนมายุเพียง 15 พรรษาเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อังกฤษอย่างมหาศาลเมื่อพระอนุชาของพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และต่อมาได้อภิเษกสมรสกับแคทเธอรีนพระชายาม่ายของพระเชษฐา
ที่น่าสนใจคือโรคนี้ดูเหมือนจะมีความเลือกที่รักมักที่ชังอย่างประหลาดมีรายงานว่ามันมักจะโจมตีเฉพาะชาวอังกฤษแม้แต่ในช่วงที่โรคระบาดในเมืองกาเลสซึ่งเป็นดินแดนของอังกฤษในฝรั่งเศสก็มีเพียงชาวอังกฤษเท่านั้นที่ล้มป่วยเออร์เดียนักวิชาการในยุคนั้นถึงกับตั้งสมมติฐานว่าชาวอังกฤษที่มีรูปร่างสูงและผมสีอ่อนอาจจะมีความเสี่ยงต่อโรคนี้มากกว่าคนกลุ่มอื่น 3. 5 ครั้งแห่งความสยดสยองการระบาดครั้งแรกในปี 1485 เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยดสยองและตลอดระยะเวลา 66 ปีโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษมีการระบาดถึง 4 ครั้งสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั่วทั้งเกาะอังกฤษการระบาดครั้งที่ 2 ในปี 1508 แม้จะไม่รุนแรงเท่าครั้งแรกแต่ยังคงจำกัดอยู่ในอังกฤษเท่านั้นโรคเริ่มปะทุขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนและค่อยๆจางหายไปในเดือนตุลาคมการระบาดครั้งที่ 3 ในปี 1517 ส่วนใหญ่จำกัดอยู่ในเขตลอนดอนแต่ความน่ากลัวของมันนั้นถูกบดบังด้วยการระบาดของการโรคที่เกิดขึ้นตามมาในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันอย่างไรก็ตามการระบาดครั้งที่ 4 ในปี 1528 กลับรุนแรงที่สุดและเป็นครั้งแรกที่โรคนี้แพร่กระจายออกไปนอกเกาะอังกฤษโรคได้เดินทางไปกับเรือสินค้าของอังกฤษสู่เมืองฮัมบูร์กในเดือนกรกฎาคมจากนั้นแพร่กระจายไปทั่วยุโรปตะวันออกตั้งแต่เดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์ไปจนถึงรัสเซียในลอนดอนการระบาดครั้งนี้ร้ายแรงถึงขนาดที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ต้องเสด็จออกจากพระราชวังและย้ายที่ประทับบ่อยครั้งแอนโบลีนชายาในอนาคตของพระองค์ก็ล้มป่วยด้วยโรคนี้แต่ว่ารอดชีวิตมาได้หลังจากได้รับการดูแลจากแพทย์หลวงการระบาดยังฆ่าชีวิตภรรยาและธิดา2 คนของโทมัสครอมเวลขุนนางคนสำคัญในราชสำนักการระบาดครั้งสุดท้ายในปี 1551 เริ่มต้นที่เมืองชูสเบอรีฆ่าชีวิตประชาชนในเมืองไปราว 1,000 คนก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วอังกฤษเหยื่อที่มีชื่อเสียงที่สุดในครั้งนี้คือดิยุคแห่งซัฟฟอก2 พี่น้องเฮนรี่และชาร์ลส์แบรนดอนที่เสียชีวิตในคืนเดียวกันด้วยวัยเพียง 15 และ 13 ปีตามลำดับหลังจากนั้นโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยยกเว้นการระบาดเล็กๆในเมืองคอเชสเตอร์ในปี 1578 ถึง 1579 4. ปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 5 ศตวรรษแต่สาเหตุที่แท้จริงของโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษก็ยังคงเป็นปริศนานักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์การแพทย์ได้พยายามไขปริศนานี้มาโดยตลอดทฤษฎีแรกๆมองว่าโรคนี้อาจเกิดจากสุขอนามัยที่ไม่ดีน้ำเสียหรือการปนเปื้อนในแหล่งน้ำบางคนเชื่อว่าทหารรับจ้างชาวฝรั่งเศสในกองทัพของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 นำโรคนี้มาจากแคว้นนอร์มังดีแต่มีหลักฐานว่าโรคนี้อาจปรากฏในยอร์กก่อนที่กองทัพจะยกพลขึ้นบกในช่วงศตวรรษที่ 19 มีการเสนอว่าโรคนี้อาจจะเกิดจากเชื้อราในธัญพืชที่เรียกว่าเออร์กอตแต่ทฤษฎีนี้ถูกหักล้างเพราะอังกฤษปลูกข้าวรายน้อยกว่าประเทศในแผ่นดินใหญ่มากนักวิจัยได้ตัดความเป็นไปได้ของไข้หวัดใหญ่ออกไปเพราะไม่พบอาการทางระบบหายใจและตัดไทฟัสออกเพราะการดำเนินโรคนั้นเร็วเกินไปแม้แต่การโรคก็ถูกตัดออกเพราะลักษณะการระบาดนั้นแตกต่างกันมากทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดในปัจจุบันคือโรคนี้อาจจะเกิดจากไวรัสฮันต้าสายพันธุ์ที่ยังไม่รู้จักเนื่องจากอาการคล้ายกับกลุ่มอาการปอดอักเสบจากฮันต้าไวรัสที่พบในปัจจุบันไวรัสฮันต้าติดต่อผ่านสัตว์ฟันแทะค้างคาวและสัตว์กินแมลงบางชนิดมีรูปแบบที่การระบาดที่มักจะเกิดในฤดูร้อนและต้นฤดูใบไม้ร่วงรวมไปถึงการที่มักจะระบาดหลังฝนตกหนักสอดคล้องกับการเพิ่มจำนวนของประชากรหนูที่เป็นพาหะอย่างไรก็ตามยังมีข้อสงสัยว่าทำไมโรคถึงหายไปอย่างสมบูรณ์ในขณะที่โรคจากไวรัสฮันต้าในปัจจุบันยังคงพบได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้โรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษดูเหมือนจะติดต่อจากคนสู่คนได้ซึ่งพบได้น้อยมากในกรณีของไวรัสฮันต้าความพยายามในการหาสาเหตุด้วยวิธีทางชีววิทยาโมเลกุลยังไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากไม่มีตัวอย่าง DNA หรือ RNA ที่เหลืออยู่ให้ได้ศึกษา 5. บทเรียนสำหรับโลกปัจจุบันย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 15 และ 16 วงการแพทย์เริ่มมีความก้าวหน้าอย่างมากนักวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างฟาร์คัสโตโรเวซาเลียสและพาราเซนซัสเริ่มเสนอแนวคิดว่าโรคระบาดอาจจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกร่างกายซึ่งสามารถแพร่กระจายผ่านการสัมผัสทั้งทางตรงและทางอ้อมแม้จะยังไม่มีความรู้เรื่องเชื้อโรคเหมือนในปัจจุบัน
แต่การสังเกตอาการและการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบของพวกเขาได้วางรากฐานสำคัญให้กับวงการแพทย์สมัยใหม่โรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้หลายประการแรกคือความสำคัญของการเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่แม้ในปัจจุบันเรายังคงพบโรคที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนการตื่นตัวและเตรียมพร้อมรับมือจึงเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะในยุคที่การเดินทางระหว่างประเทศเป็นไปอย่างรวดเร็วและกว้างขวางประการที่2คือความสำคัญของการบันทึกข้อมูลทางการแพทย์อย่างละเอียดหากไม่มีบันทึกของแพทย์อย่างจอห์นเคียสและโทมัสเลอฟอเรสติเยเราคงไม่มีข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันสามารถศึกษาและเรียนรู้จากโรคระบาดในอดีตแม้เวลาจะผ่านไป500ปีการบันทึกของพวกเขายังคงมีประโยชน์ต่อการทำความเข้าใจโรคอุบัติใหม่ประการสุดท้ายหลังจากโรคเหงื่อออกแห่งอังกฤษหายไปอีกประมาณ150ปีต่อมาโรคที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันได้ปรากฏขึ้นในฝรั่งเศสเรียกว่าโรคเหงื่อออกปีกาดีซึ่งระบาดถึง196ครั้งระหว่างปี1718ถึง1861แม้จะมีความรุนแรงน้อยกว่าแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเชื้อโรคนั้นสามารถวิวัฒนาการและกลับมาในรูปแบบใหม่ได้ดังนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์ของโรคระบาดจึงไม่ใช่เพียงการย้อนรำลึกถึงอดีตแต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตด้วย